สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหลังม่านสีเทากับผมที่จะพาคุณไปกระเทาะเปลือกความจริงที่ถูกปิดบังไว้ เพราะความจริงมักถูกซ่อนไว้หลังม่านบ่ายวันอังคารที่เงียบสงบในจังหวัดพะเยาแสงแดดอ่อนๆรำไรลอดผ่านช่องหน้าต่างบ้านไม้กึ่งปูนหลังงามของอดีตข้าราชการครูท่านหนึ่งเราสมมุติชื่อของเขาว่าอาจารย์ปรีชาชายวัย60เศษที่เพิ่งเกษียณอายุราชการมาได้ไม่นาน ชีวิตหลังเกษียณของเขา มันควรจะเป็นช่วงเวลาแห่งการพักผ่อน นั่งจิบกาแฟ ดูแลต้นไม้ และรอรับเงินบำนาญที่เป็นหยาดเหงื่อแรงงานจากการสอนหนังสือมาทั้งชีวิต แต่น่าเศร้าครับ ที่ความสงบสุขนั้นมันเปราะบางกว่าที่คิด ในขณะที่เขากำลังนั่งขีดเขียนไดอารี่อยู่นั้น เสียงโทรศัพท์มือถือที่วางอยู่บนโต๊ะก็แผดเสียงดังขึ้น เบอร์ที่โชว์เป็นเบอร์แปลก แต่สิ่งที่ทำให้ความระแวงของอาจารย์ปรีชาลดลงทันที คือเสียงปลายสายครับ สวัสดีเจ้า อาจารย์ปรีชาแม่นกว่าเจ้า เสียงผู้หญิงคนหนึ่งพูดภาษาเหนือด้วยสำเนียงสุภาพ นุ่มนวล และดูมีความเป็นทางการอย่างยิ่ง เธอกล่าวอ้างว่าเป็นเจ้าหน้าที่จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาที่อาจารย์เคยสังกัดอยู่ เธอเริ่มร่ายยาวถึงเรื่องระบบการบริหารจัดการข้าราชการบำนาญแบบใหม่ โดยอ้างว่าตอนนี้ทางส่วนกลางมีการเปลี่ยนโปรแกรมการรับผลประโยชน์ใหม่ทั้งหมด เพื่อให้การเบิกจ่ายเงินบำนาญและสวัสดิการรักษาพยาบาลมีความรวดเร็วและแม่นยำมากขึ้น อาจารย์ปรีชาฟังแล้วก็ไม่ได้เอะใจอะไรเลยครับ เพราะชื่อหน่วยงานที่เธออ้างมันช่างคุ้นเคย และน้ำเสียงที่เป็นกันเองแบบคนบ้านเดียวกัน มันทำให้กำแพงในใจพังทลายลง เจ้าหน้าที่คนนั้นบอกว่าอาจารย์ต้องทำการปรับปรุงข้อมูลผ่านโปรแกรมตัวใหม่นี้ ไม่อย่างนั้นเงินบำนาญในรอบเดือนหน้าอาจจะถูกระงับชั่วคราวเพื่อตรวจสอบ ความกลัวเริ่มเกาะกินใจของชายชราครับ เงินก้อนนั้นมันคือเส้นเลือดใหญ่ที่เลี้ยงชีวิตเขาและคู่ชีวิตที่นอนป่วยอยู่บนเตียง ต้องทำยังไงบ้างครับคุณ อาจารย์ถามกลับไปด้วยความร้อนรน ปลายสายตอบกลับมาด้วยน้ำเสียงใจดีว่า เดี๋ยวจะส่งลิงก์แบบฟอร์มเอกสารผู้รับประโยชน์ไปให้ทางข้อความนะเจ้า อาจารย์แค่กดเข้าไปแล้วทำตามขั้นตอน ไม่ยากเลยเจ้า เดี๋ยวหนูจะช่วยบอกวิธีทำไปพร้อมๆกัน อาจารย์ปรีชาหยิบแว่นสายตาขึ้นมาสวม กดเปิดข้อความ แล้วจิ้มลงไปบนลิงก์สีฟ้าที่ส่งมาทันที หน้าจอโทรศัพท์เปลี่ยนเป็นหน้าเว็บที่มีตราสัญลักษณ์ราชการที่ดูน่าเชื่อถือเหลือเกิน มีช่องให้กรอกชื่อ นามสกุล เลขบัตรประชาชน และที่สำคัญที่สุดคือให้ติดตั้งแอปพลิเคชันตัวหนึ่ง โดยที่เขาไม่รู้เลยว่า นั่นคือประตูนรกที่เขากำลังเปิดรับเข้ามาในชีวิต ความเงียบในบ้านตอนนี้มันช่างน่าอึดอัด มีเพียงเสียงหัวใจที่เต้นรัวของชายวัยเกษียณ และเสียงหวานลวงโลกที่คอยบงการชีวิตเขาผ่านสัญญาณโทรศัพท์ ทุกอย่างกำลังเริ่มต้นขึ้นอย่างเงียบเชียบและเลือดเย็นที่สุด หลังจากที่โปรแกรมประหลาดนั้นถูกติดตั้งลงในเครื่องของอาจารย์ปรีชา บรรยากาศภายในบ้านก็เปลี่ยนไปทันที ความกดดันเริ่มถาโถมเข้ามา เมื่อหญิงสาวปลายสายเริ่มขยับระดับการบงการให้เข้มข้นขึ้น อาจารย์เจ้า ตอนนี้ให้เข้าแอปพลิเคชันธนาคารที่อาจารย์ใช้รับเงินบำนาญนะเจ้า เธอสั่งการด้วยเสียงที่ยังคงความสุภาพ แต่แฝงไว้ด้วยความเร่งรีบ อาจารย์ปรีชาทำตามอย่างว่าง่าย ราวกับถูกสะกดจิตด้วยความกลัวว่าเงินเลี้ยงชีพจะหายไป เมื่อเข้าสู่หน้าแอปพลิเคชันธนาคารกรุงไทย สิ่งที่เธอสั่งต่อไปคือสิ่งที่แปลกประหลาดที่สุด อาจารย์ช่วยไปที่ตั้งค่า แล้วเปลี่ยนภาษาของเครื่องให้เป็นภาษาอังกฤษให้หน่อยเจ้า ระบบใหม่ของเราต้องการการยืนยันผ่านเมนูสากลเพื่อความปลอดภัยขั้นสูงสุด คำขอให้เปลี่ยนภาษานี่แหละครับ คือกับดักชิ้นสำคัญ เพราะสำหรับผู้สูงอายุที่ไม่ได้เชี่ยวชาญภาษาอังกฤษ เมนูต่างๆที่เคยคุ้นตาจะกลายเป็นเรื่องยากลำบากทันที เมื่อภาษาถูกเปลี่ยน อาจารย์ปรีชาก็เริ่มสับสน เขาไม่รู้ว่าปุ่มไหนคืออะไร ทีนี้อาจารย์กดตามที่หนูบอกนะเจ้า เธอเริ่มบอกให้เขากดปุ่มนั้นปุ่มนี้ ซึ่งจริงๆแล้วมันคือขั้นตอนการทำธุรกรรมโอนเงินออกนั่นเอง จนกระทั่งมาถึงขั้นตอนสุดท้ายที่สำคัญที่สุด ตอนนี้ระบบต้องการการยืนยันตัวตนด้วยใบหน้าเจ้า อาจารย์ช่วยถือโทรศัพท์ให้ตรงหน้า แล้วขยับหน้าตามที่ระบบบอกนะเจ้า แสงแฟลชจากหน้าจอวูบวาบสะท้อนบนแว่นสายตาของชายชรา เขาสแกนใบหน้าตามคำสั่งด้วยความหวังว่าทุกอย่างจะจบลงเสียที ในขณะเดียวกันนั้นเองที่หน้าบ้านของอาจารย์ปรีชา มีรถสายตรวจของตำรวจสภ.เมืองพะเยาเลี้ยวเข้ามาจอดอย่างรวดเร็ว
เจ้าหน้าที่ตำรวจหลายนายพยายามตะโกนเรียกและเคาะประตูบ้านด้วยความร้อนรนเพราะได้รับการประสานงานจากศูนย์ต่อต้านการฉ้อโกงออนไลน์ว่าพบความผิดปกติในการเข้าถึงบัญชีของบุคคลในบ้านหลังนี้อาจารย์ปรีชาอย่ากดอะไรนะครับวางโทรศัพท์เดี๋ยวนี้เสียงตะโกนจากหน้าบ้านทำให้อาจารย์ปรีชาสะดุ้งสุดตัวแต่ทว่ามันสายเกินไปเสียแล้วนิ้วของเขาเพิ่งจะกดปุ่มยืนยันครั้งสุดท้ายไปเพียงเสี้ยววินาทีก่อนหน้านั้นตัวเลขจำนวนเงินหลักล้านบาทซึ่งเป็นเงินเก็บทั้งชีวิตบวกกับเงินก้อนสุดท้ายที่ได้มาจากการเกษียณถูกโอนออกไปจากบัญชีต่อหน้าต่อตาในจังหวะที่ระบบประมวลผลเสร็จสิ้นหน้าจอโทรศัพท์กลายเป็นสีขาวโพลนก่อนจะดับวูบไปและไม่สามารถเปิดเข้าใช้งานแอปพลิเคชันธนาคารได้อีกอาจารย์ปรีชายืนนิ่งเป็นหินมือที่ถือโทรศัพท์ลดลงข้างตัวอย่างช้าๆโลกทั้งใบดูเหมือนจะหยุดหมุนเสียงเจ้าหน้าที่ตำรวจที่พยายามพังประตูเข้ามาดูเหมือนจะดังมาจากที่ไกลแสนไกลความจริงที่แสนเจ็บปวดกำลังกรีดลึกลงไปในจิตใจของชายที่ซื่อสัตย์ต่อระบบราชการมาทั้งชีวิตว่าเขาเพิ่งจะสูญเสียทุกอย่างไปกับเสียงหวานๆในโทรศัพท์นั่นเองแต่นี่เป็นเพียงแค่จุดเริ่มต้นของหายนะเพราะเหยื่อในขบวนการนี้ไม่ได้มีแค่อาจารย์ปรีชาคนเดียวและแผนการของพวกมันยังซับซ้อนกว่าที่ใครจะคาดถึงความเงียบที่ปกคลุมบ้านของอาจารย์ปรีชาหลังจากสูญเสียเงินล้านไปในพริบตาเป็นเพียงจุดเริ่มต้นของพายุลูกใหญ่ที่กำลังก่อตัวขึ้นในอีกฟากหนึ่งของเมืองครับในขณะที่เจ้าหน้าที่ตำรวจกำลังเร่งรวบรวมหลักฐานจากเคสแรกเสียงสัญญาณโทรศัพท์ในบ้านพักหลังเล็กๆของป้าสุนีอดีตพนักงานรัฐวิสาหกิจวัยเกษียณก็ดังแทรกความสงบในยามสายขึ้นมาป้าสุนีเป็นคนรอบคอบครับเธอระวังตัวเรื่องมิจฉาชีพมาตลอดแต่สิ่งที่เธอต้องเจอมันคือการเล่นกับความกลัวในระดับที่ซับซ้อนกว่าเดิมปลายสายที่โทรเข้ามาแอบอ้างว่าเป็นพนักงานจากค่ายมือถือสีเขียวยักษ์ใหญ่น้ำเสียงของชายหนุ่มคนนั้นดูมีความเป็นมืออาชีพและเต็มไปด้วยความกังวลจนป้าสุนีสัมผัสได้เขาแจ้งข่าวที่ทำให้เธอถึงกับต้องซุดนั่งลงบนเก้าอี้ไม้ตัวโปรดเขาบอกว่าหมายเลขโทรศัพท์ของเธอถูกนำไปเปิดใช้งานใหม่ที่สาขาในจังหวัดชายแดนและตอนนี้หมายเลขนั้นกำลังถูกเจ้าหน้าที่ตรวจสอบเพราะพบว่ามีความเกี่ยวข้องกับการฟอกเงินในคดีอาชญากรรมข้ามชาติขนาดใหญ่ป้าสุนีใจหายวูบครับเธอพยายามปฏิเสธว่าไม่เคยไปแถวนั้นเลยและไม่เคยให้ใครยืมบัตรประชาชนไปทำอะไรทั้งสิ้นแต่ปลายสายกลับตอกย้ำด้วยข้อมูลที่ดูสมจริงจนหน้าขนลุกเขาอ่านเลขท้ายบัตรประชาชนของเธอได้ถูกต้องถูกตัวพร้อมกับบอกว่าตอนนี้ชื่อของเธออยู่ในบัญชีดำของกรมสอบสวนพิเศษเรียบร้อยแล้วความกลัวเริ่มทำหน้าที่ของมันอย่างมีประสิทธิภาพครับเมื่อเรากลัวสมองส่วนเหตุผลจะเริ่มทำงานช้าลงชายหนุ่มคนนั้นไม่ได้ขอให้เธอโอนเงินในทันทีแต่เขากลับแสดงความปรารถนาดีโดยการบอกว่าจะประสานงานต่อไปยังสถานีตำรวจภูธรเมืองเพื่อให้ป้าสุนีได้ยืนยันความบริสุทธิ์กับเจ้าหน้าที่โดยตรงป้าสุนีในตอนนั้นเหมือนคนกำลังจมน้ำครับใครยื่นมือมาให้จับเธอก็คว้าไว้หมดโดยที่ไม่รู้เลยว่ามือที่ยื่นมานั้นคือมือของเพชฌฆาตที่รอจังหวะปลิดชีพทางการเงินของเธออยู่พอยอมเพิ่มเพื่อนในแอปพลิเคชันสีเขียวรูปโปรไฟล์ที่ปรากฏขึ้นคือภาพของชายในเครื่องแบบตำรวจที่ดูภูมิฐานมีภาพบรรยากาศของสถานีตำรวจเป็นฉากหลังยิ่งเพิ่มความเชื่อถือเข้าไปอีกครับบทสนทนาในนั้นไม่ได้เริ่มด้วยการขู่เข็นแต่มันเริ่มด้วยการส่งเอกสารปลอมที่มีตราครุฑมีชื่อของป้าสุนีระบุชัดเจนว่าเป็นผู้ต้องสงสัยคดีฟอกเงินระดับประเทศความดันโลหิตของหญิงชราพุ่งสูงขึ้นทันทีมือที่ถือโทรศัพท์เริ่มชื้นไปด้วยเหงื่อเธอพิมพ์ตอบกลับไปด้วยความสั่นสะเทาว่าต้องทำอย่างไรถึงจะพ้นผิดและนั่นคือประโยคที่มิจฉาชีพรอคอยมาตลอดเพราะหลังจากนี้เกมจิตวิทยาจะถูกยกระดับขึ้นไปสู่จุดที่เธอไม่สามารถถอนตัวได้ง่ายๆอีกต่อไปรอยร้าวในใจของป้าสุนีขยายกว้างขึ้นทุกทีเมื่อเสียงจากในแอปพลิเคชันสื่อสารเริ่มเปลี่ยนโทนจากความเห็นอกเห็นใจกลายเป็นความกดดันที่แสนเยือกเย็นชายที่อ้างตัวว่าเป็นร้อยตำรวจเอกประสงค์บอกกับเธอว่าตามระเบียบของกฎหมายฟอกเงินฉบับใหม่เงินทุกบาททุกสตางค์ในทุกบัญชีธนาคารของป้าสุนีจะต้องถูกอายัดเพื่อตรวจสอบที่มาที่ไปภายใน1 ชั่วโมงนี้เว้นแต่ว่าเธอจะยินยอมให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่ในการตรวจสอบเส้นทางการเงินแบบเร่งด่วนป้าสุนีที่กำลังขวัญเสียถามกลับไปเสียงสั่นว่าต้องตรวจสอบอย่างไรตำรวจปลอมคนนั้นจึงเริ่มกระบวนการเชือดนิ่มๆทันทีครับ
เขาบอกให้เธอโอนเงินทั้งหมดที่มีจากทุกบัญชีธนาคารเข้ามายังบัญชีกลางของทางส่วนราชการซึ่งเขาอ้างว่าเป็นบัญชีเพื่อการตรวจสอบชั่วคราวเท่านั้นและเมื่อตรวจสอบเสร็จภายใน30นาทีเงินจะถูกโอนกลับคืนพร้อมใบยืนยันความบริสุทธิ์ที่เธอสามารถเอาไปยันกับธนาคารได้ทุกแห่งป้าสุนีลังเลครับเงินก้อนนี้คือเงินชดเชยการเกษียณที่เธอตั้งใจจะเก็บไว้เป็นทุนการศึกษาให้หลานและอีกส่วนคือเงินที่เอาไว้รักษาตัวยามเจ็บป่วยแต่ภาพเอกสารตราครุฑและการขู่ว่าจะต้องติดคุกตอนแก่มันวนเวียนอยู่ในหัวไม่หยุดในจังหวะนั้นเองมิจฉาชีพคนเดิมก็ขยับหมากต่อไปด้วยการขอยืนยันตัวตนผ่านการวิดีโอคอลแบบเห็นหน้าจอโทรศัพท์ของป้าสุนีปรากฏภาพชายในชุดเครื่องแบบตำรวจนั่งอยู่ในห้องที่ดูเหมือนสำนักงานตำรวจจริงๆมีเสียงวิทยุสื่อสารดังแทรกเข้ามาเป็นระยะสร้างบรรยากาศที่ดูสมจริงจนน่ากลัวเขาไม่ได้มองหน้าเธอตรงๆแต่ก้มหน้าก้มตาจดบันทึกอะไรบางอย่างพร้อมกับพูดด้วยเสียงเข้มว่าตอนนี้เวลาเหลือน้อยแล้วครับคุณป้าถ้าคุณป้าบริสุทธิ์ใจจริงต้องรีบโอนเงินมาให้ศูนย์ตรวจสอบเดี๋ยวนี้ไม่อย่างนั้นผมคงช่วยอะไรไม่ได้และต้องออกหมายจับทันทีความกดดันที่ถาโถมเข้ามาจากทั้งภาพและเสียงทำให้ป้าสุนีลืมทุกคำเตือนที่เคยได้ยินมาเธอเปิดแอปพลิเคชันธนาคารด้วยนิ้วที่สั่นจนเกือบจะกดรหัสผิดเงินหลักแสนบาทถูกโอนออกไปบัญชีแล้วบัญชีเล่าตามคำสั่งของชายในชุดเครื่องแบบที่เฝ้ามองเธอผ่านหน้าจอโทรศัพท์อย่างใจเย็นทุกครั้งที่สลิปการโอนเงินถูกส่งเข้าไปในห้องแชทป้าสุนีจะรู้สึกเหมือนได้หายใจคล่องขึ้นชั่วครู่โดยหารู้ไม่ว่าเธอกำลังส่งมอบลมหายใจสุดท้ายทางการเงินของเธอให้กับพวกมันจนกระทั่งเงินบาทสุดท้ายถูกโอนออกไปความเงียบกริบก็เข้าปกคลุมบทสนทนาทันทีชายในหน้าจอหายไปเหลือเพียงความว่างเปล่าป้าสุนีนั่งรอด้วยความหวังว่าเงินจะถูกโอนกลับมาในอีก30นาทีตามสัญญาแต่เวลาผ่านไปเป็นชั่วโมงหน้าจอแอปพลิเคชันธนาคารที่เคยมีตัวเลขหลักแสนบัดนี้กลับโชว์เลขศูนย์ที่ดูเหมือนหลุมดำขนาดใหญ่ที่กลืนกินชีวิตของเธอไปทั้งชีวิตและในขณะที่เธอกำลังจะสิ้นหวังนั่นเองเสียงโทรศัพท์ก็ดังขึ้นอีกครั้งแต่คราวนี้ไม่ใช่เสียงตำรวจปลอมคนเดิมทว่ามันคือจุดเริ่มต้นของเคสที่3ที่น่าพรึงกลัวยิ่งกว่าเดิมเพราะเป้าหมายต่อไปคือการข่มขู่ในรูปแบบที่มนุษย์ไม่ควรทำต่อกันความเงียบงันที่เกิดขึ้นหลังจากสัญญาณโทรศัพท์ตัดไปมันเป็นความเงียบที่กรีดลึกเข้าไปในขั้วหัวใจของคุณป้าสุนีอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อนครับเธอยังคงนั่งนิ่งอยู่บนเก้าอี้ตัวเดิมมือที่สั่นเทายังคงกำโทรศัพท์มือถือไว้แน่นจนข้อนิ้วซีดขาวดวงตาที่เริ่มฝ้าฟางจ้องมองไปที่ตัวเลขศูนย์บนหน้าจอแอปพลิเคชันธนาคารซ้ำแล้วซ้ำเล่าราวกับหวังว่ามันจะเป็นเพียงแค่ภาพลวงตาหรือเป็นเพียงความผิดพลาดของระบบที่เดี๋ยวก็คงจะกลับมาเป็นปกติแต่นาทีแล้วนาทีเล่าผ่านไปไม่มีปาฏิหาริย์ใดๆเกิดขึ้นครับมีเพียงความจริงที่แสนโหดร้ายว่าเงินเก็บทั้งชีวิตที่เธอตั้งใจจะใช้ในบ้านปลายและมอบให้หลานสาวได้มาลายหายไปในอากาศเพียงแค่ชั่วระยะเวลาไม่กี่10นาทีบรรยากาศในบ้านที่เคยดูอบอุ่นบัดนี้กลับดูหนาวเหน็บและอ้างว้างอย่างบอกไม่ถูกเสียงนกที่เคยร้องจิบจิบอยู่ริมหน้าต่างกลับกลายเป็นเสียงที่บาดหูเหลือเกินคุณป้าสุนีพยายามจะกดกลับไปที่เบอร์เดิมที่เพิ่งวางสายไปแต่สิ่งที่ได้รับกลับมามีเพียงเสียงระบบอัตโนมัติที่แจ้งว่าไม่สามารถติดต่อเลขหมายนี้ได้ความหวังริบหรี่ที่เหลืออยู่ดับวูบลงทันทีครับหัวใจของเธอหล่นวูบไปอยู่ที่ตาตุ่มความรู้สึกผิดถาโถมเข้าใส่ตัวเธอเองว่าทำไมถึงโง่เขลาขนาดนี้ทำไมถึงเชื่อคนแปลกหน้าได้ง่ายดายเพียงนั้นความอับอายเริ่มกัดกินจนเธอไม่กล้าแม้แต่จะบอกลูกหลานที่กำลังจะกลับบ้านในตอนเย็นแต่ในขณะที่คุณป้าสุนีกำลังจมอยู่กับกองทุกข์ที่หาทางออกไม่ได้นั่นเองอีกด้านหนึ่งของกรุงเทพมหานครในหมู่บ้านจัดสรรที่ดูเงียบสงบคุณลุงเจริญอดีตข้าราชการระดับสูงผู้มีความมั่นใจในตัวเองเต็มเปี่ยมและขึ้นชื่อว่าเป็นคนเจ้าระเบียบและรอบคอบที่สุดคนหนึ่งก็กำลังตกเป็นเป้าหมายรายต่อไปของพวกมันครับโทรศัพท์ตั้งโต๊ะในห้องทำงานของคุณลุงแผดเสียงดังขึ้นมันไม่ใช่การสุ่มเลือกเหยื่อธรรมดาแต่มันคือการวางแผนมาอย่างแยบคายพวกมันรู้แม้กระทั่งว่าคุณลุงเคยทำงานในตำแหน่งอะไรและความน่าเกรงขามของคุณลุงนี่แหละครับที่จะถูกนำมาใช้เป็นอาวุธกลับมาทำร้ายตัวเขาเองสวัสดีครับคุณเจริญผมร้อยตำรวจเอกสมเกียรติจากกองบังคับการปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีนะครับเสียงที่ตอบกลับมานั้นเข้มทรงพลังและแฝงไปด้วยอำนาจ
จนคุณลุงเจริญที่ปกติจะเป็นคนคุมเกมต้องเป็นฝ่ายตั้งใจฟังทันทีปลายสายแจ้งว่าชื่อของคุณลุงไปปรากฏอยู่ในบัญชีรายชื่อผู้เกี่ยวข้องกับขบวนการค้ายาเสพติดรายใหญ่ที่เพิ่งถูกจับกุมได้ที่ชายแดนพร้อมกับมีการเปิดเผยข้อมูลลับที่ระบุว่ามีการโอนเงินลึกลับเข้าบัญชีธนาคารของคุณลุงอย่างต่อเนื่องคุณลุงเจริญถึงกับหัวเราะออกมาเบาๆในตอนแรกด้วยความมั่นใจว่าตนเองเป็นคนซื่อสัตย์แต่ทว่าคำพูดประโยคต่อมาของมิจฉาชีพกลับทำให้เขาต้องหยุดหัวเราะและเริ่มรู้สึกว่าเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องเล่นเสียแล้วเพราะมันเริ่มมีเดิมพันที่สูงกว่าแค่เรื่องเงินแต่มันคือเกียรติยศที่เขาสะสมมาทั้งชีวิตที่กำลังจะถูกทำลายลงในพริบตาแรงกดดันที่ถาโถมเข้าใส่คุณลุงเจริญนั้นแตกต่างจากเคสอื่นๆอย่างสิ้นเชิงครับเพราะมิจฉาชีพไม่ได้ใช้วิธีการหลอกล่อด้วยความใจดีแต่กลับใช้ไม้แข็งที่เน้นการข่มขู่และการใช้อำนาจกดขี่คุณเจริญครับผมเข้าใจว่าคุณเป็นข้าราชการผู้ใหญ่แต่กฎหมายไม่ยกเว้นให้ใครทั้งนั้นตอนนี้หลักฐานทุกอย่างชี้มาที่บัญชีของคุณถ้าคุณไม่ให้ความร่วมมือในการตรวจสอบอย่างละเอียดผมจำเป็นต้องส่งชุดจู่โจมเข้าไปที่บ้านของคุณภายในบ่ายวันนี้เพื่อทำการควบคุมตัวและอายัดทรัพย์สินทุกอย่างไว้ตรวจสอบคำพูดที่เด็ดขาดและดุดันนั้นทำให้คุณลุงเจริญเริ่มนั่งไม่ติดที่ครับความมั่นใจที่มีเริ่มสั่นคลอนชายที่อ้างตัวว่าเป็นร้อยตำรวจเอกสมเกียรติเสนอทางเลือกที่ดูเหมือนจะเป็นทางรอดเดียวเพื่อพิสูจน์ความบริสุทธิ์ใจและเลี่ยงการถูกบุกจับถึงบ้านซึ่งจะทำให้เสียชื่อเสียงแก่ครอบครัวผมต้องการให้คุณแอดแอปพลิเคชันสื่อสารสีเขียวมาที่เบอร์นี้เพื่อที่เราจะทำการสอบปากคำผ่านวิดีโอคอลแบบลับและตรวจสอบยอดเงินในบัญชีของคุณว่าตรงกับข้อมูลในเส้นทางการเงินของคนร้ายหรือไม่คุณลุงเจริญที่รักในเกียรติยศและกลัวความเสื่อมเสียชื่อเสียงรีบทำตามทันทีครับเขาไม่อยากให้เพื่อนบ้านต้องมาเห็นตำรวจเต็มบ้านหรือให้ลูกน้องเก่าต้องมารู้เรื่องที่เขาถูกสอบสวนเมื่อการเชื่อมต่อทางวิดีโอเริ่มต้นขึ้นภาพที่ปรากฏบนหน้าจอคือชายในเครื่องแบบเต็มยศนั่งอยู่หลังโต๊ะทำงานที่มีป้ายชื่อและตราสัญลักษณ์สำนักงานตำรวจแห่งชาติที่ดูสมจริงจนแยกไม่ออกบรรยากาศรอบๆดูเหมือนสถานีตำรวจที่มีเจ้าหน้าที่คนอื่นๆเดินผ่านไปมาวูบวาบมิจฉาชีพในคราบตำรวจมองจ้องมาที่คุณลุงผ่านกล้องด้วยสายตาที่ดุและนิ่งสงบเอาละครับคุณเจริญเพื่อความรวดเร็วในการยืนยันตัวตนและตรวจสอบยอดเงินผมขอให้คุณเตรียมแอปพลิเคชันธนาคารทุกแห่งที่คุณมีแล้วทำตามที่เจ้าหน้าที่ฝ่ายเทคนิคของผมแนะนำห้ามบอกเรื่องนี้กับใครเด็ดขาดเพราะนี่คือความลับในสำนวนคดีถ้าเรื่องรั่วไหลคุณจะถูกตั้งข้อหาขัดขวางการปฏิบัติหน้าที่เพิ่มอีก1 กระทงหัวใจของคุณลุงเต้นรัวด้วยความเครียดเขาถูกต้อนให้จนมุมในห้องทำงานส่วนตัวความเงียบภายในห้องถูกแทนที่ด้วยเสียงคำสั่งที่เฉียบขาดจากในโทรศัพท์ตอนนี้เข้าไปที่แอปพลิเคชันธนาคารครับแล้วเปิดหน้าสรุปยอดบัญชีให้ทางเราดูผ่านกล้องมิจฉาชีพเริ่มนำทางคุณลุงเข้าสู่หลุมพรางที่ลึกที่สุดการข่มขู่ที่แยบยลนี้ทำให้คนที่มีความรู้และตำแหน่งสูงอย่างคุณลุงกลับกลายเป็นเพียงเหยื่อที่ไร้ทางสู้เขาเริ่มกดตัวเลขรหัสผ่านธนาคารต่อหน้ากล้องโดยที่เขาไม่รู้เลยว่าพวกมันกำลังบันทึกทุกการเคลื่อนไหวของนิ้วมือเขาไว้หมดแล้วและสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นต่อจากนี้คือการกระทำที่อุกอาจที่สุดเท่าที่แก๊งคอลเซ็นเตอร์เคยทำมาเพราะเป้าหมายของมันไม่ใช่แค่ให้เหยื่อโอนเงินให้แต่มันคือการยึดครองบัญชีและตัวตนของคุณลุงไปโดยสมบูรณ์แบบท่ามกลางบรรยากาศที่ตึงเครียดจนแทบจะหยุดหายใจปลายสายก็เริ่มเอ่ยคำสั่งที่ทำให้คุณลุงต้องขนลุกสู้ด้วยความหวาดกลัวอย่างที่สุดแรงกดดันภายในห้องทำงานที่เคยเงียบสงบของคุณลุงเจริญบัดนี้กลับหนักอึ้งจนแทบจะหายใจไม่ออกครับชายในเครื่องแบบที่อยู่ในหน้าจอโทรศัพท์ยังคงจ้องเขม็งมาราวกับสามารถมองทะลุเข้าไปถึงความกังวลในจิตใจของอดีตข้าราชการระดับสูงท่านนี้ได้คุณเจริญครับขั้นตอนต่อไปนี้สำคัญที่สุดและต้องทำด้วยความรวดเร็วเพื่อไม่ให้ระบบตรวจจับของคนร้ายไหวตัวทันเสียงของชายที่อ้างตัวเป็นสารวัตรสมเกียรติย้ำหนักแน่นผมต้องการให้คุณเข้าไปที่การตั้งค่าของตัวเครื่องแล้วเปลี่ยนการแสดงผลให้เป็นภาษาสากลหรือภาษาต่างประเทศทั้งหมดเพื่อให้โปรแกรมตรวจสอบจากส่วนกลางของเราสามารถเข้าถึงรหัสความปลอดภัยชั้นลึกได้คุณลุงเจริญแม้จะมีความรู้กว้างขวางแต่เรื่องเทคโนโลยีที่ซับซ้อนและการเปลี่ยนภาษาในมือถือกลับเป็นเรื่องที่เขาไม่ถนัดนัก
มือที่เคยลงนามในเอกสารสำคัญมามากมายบัดนี้กลับสั่นเทาขณะพยายามกดหาเมนูตามที่ปลายสายบอกนั่นแหละครับคุณเจริญกดตรงนั้นเลยครับไม่ต้องกังวลว่าคุณจะอ่านไม่ออกเพราะผมจะนำทางคุณเองทุกขั้นตอนมิจฉาชีพจอมบงการใช้จุดอ่อนเรื่องความไม่คุ้นชินกับภาษาต่างประเทศมาเป็นเครื่องมือครับเมื่อหน้าจอเปลี่ยนเป็นตัวอักษรที่เขาอ่านไม่ออกความมั่นใจที่มีอยู่เต็มเปี่ยมของคุณลุงก็พังทลายลงทันทีเขากลายเป็นเด็กน้อยที่ต้องยอมทำตามคำสั่งทุกอย่างเพื่อให้เรื่องนี้จบลงเสียทีเอาละครับทีนี้เข้าโปรแกรมธนาคารของคุณแล้วไปที่เมนูยืนยันตัวตนนะเจ้าหน้าที่ของผมกำลังส่งรหัสเชื่อมต่อเข้าไปในระบบเพื่อดึงข้อมูลเงินที่ต้องสงสัยออกมาพักไว้ที่ส่วนกลางชั่วคราวคุณลุงเจริญทำตามอย่างว่าง่ายหน้าจอโทรศัพท์ปรากฏวงกลมสำหรับการเก็บข้อมูลใบหน้าตอนนี้ให้คุณถือโทรศัพท์ค้างไว้ในระดับสายตาครับพยายามขยับหน้าช้าๆตามที่ระบบแจ้งหันซ้ายครับหันขวาครับพยักหน้าช้าๆครับแสงสีเขียววิ่งวนรอบใบหน้าของคุณลุงเจริญในหน้าจอเขารู้สึกเหมือนกำลังทำหน้าที่พลเมืองดีที่ให้ความร่วมมือกับรัฐอย่างเต็มที่โดยหารู้ไม่ว่านั่นคือการมอบกุญแจดอกสุดท้ายให้กับโจรที่แฝงตัวอยู่ในคราบเจ้าหน้าที่ในวินาทีที่ระบบแจ้งว่าการยืนยันตัวตนสำเร็จสารวัตรปลอมคนนั้นก็ยกยิ้มที่มุมปากเพียงเล็กน้อยซึ่งถ้าไม่สังเกตดีๆก็จะไม่เห็นเลยครับเรียบร้อยครับคุณเจริญตอนนี้เงินทั้งหมดถูกดึงเข้าสู่ระบบตรวจสอบแล้วคุณทำได้ดีมากครับเพื่อความปลอดภัยห้ามคุณเปิดโปรแกรมธนาคารหรือทำธุรกรรมใดๆภายใน24ชั่วโมงนี้นะครับไม่อย่างนั้นระบบจะตัดการทำงานและเงินอาจจะค้างอยู่ในอากาศได้หลังจากคำพูดนั้นสัญญาณก็ถูกตัดไปทันทีทิ้งให้คุณลุงเจริญนั่งอยู่ท่ามกลางความเงียบและความว่างเปล่าเขารู้สึกโล่งใจที่รักษาชื่อเสียงไว้ได้แต่ความรู้สึกสังหรณ์ใจแปลกๆก็เริ่มก่อตัวขึ้นในอกอย่างช้าๆว่าสิ่งที่เขาเพิ่งทำลงไปนั้นมันคือการรักษาเกียรติยศหรือเป็นการยื่นดาบให้มาตัดคอตัวเองกันแน่ความเงียบที่ตามมาหลังจากสายตัดไปนั้นมันช่างยาวนานและน่าอึดอัดกว่าครั้งไหนๆสำหรับคุณลุงเจริญครับเขาเอนหลังพิงเก้าอี้ไม้ตัวใหญ่หลับตาลงเพื่อหวังจะพักจากความเครียดที่ถาโถมเข้ามาตลอดทั้งชั่วโมงแต่เพียงไม่กี่นาทีต่อมาเสียงแจ้งเตือนข้อความสั้นจากโทรศัพท์มือถือก็ดังขึ้นรัวๆมันเป็นเสียงที่เขาคุ้นเคยดีเพราะเป็นเสียงแจ้งเตือนเงินเข้าและเงินออกจากบัญชีธนาคารเขาขมวดคิ้วด้วยความสงสัยนายสารวัตรบอกว่าห้ามแตะต้องมือถือแต่ความอยากรู้ทำให้เขาตัดสินใจหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาดูอีกครั้งสิ่งที่ปรากฏตรงหน้าทำให้ลมหายใจของคุณลุงแทบหยุดชะงักข้อความแจ้งเตือนระบุถึงการโอนเงินออกไปบัญชีละหลายแสนบาทต่อเนื่องกันถึง5ครั้งจนยอดเงินเก็บสะสมรวมหลายล้านบาทที่นอนนิ่งอยู่ในบัญชีเพื่อใช้ในยามเกษียณเหลือเพียงเลข0ตัวเดียวที่ดูเยือกเย็นที่สุดในโลกคุณลุงพยายามจะกดเข้าแอปพลิเคชันธนาคารเพื่อระงับเหตุแต่ปรากฏว่ารหัสที่เขาเคยใช้กลับถูกเปลี่ยนไปแล้วหน้าจอฟ้องว่าไม่สามารถเข้าใช้งานได้เนื่องจากมีการลงทะเบียนในอุปกรณ์เครื่องอื่นความจริงที่น่าสะพรึงกลัวเริ่มปรากฏร่องรอยชัดเจนขึ้นหลังม่านที่มิจฉาชีพสร้างไว้ความภูมิใจในความฉลาดรอบรู้ของเขาหายวับไปเหลือเพียงความว่างเปล่าและความโกรธแค้นตัวเองที่มันจุกอยู่ในลำคอจนพูดไม่ออกในขณะที่ชีวิตของคุณลุงเจริญกำลังพังทลายอยู่นั้นห่างออกไปไม่กี่ร้อยกิโลเมตรในตลาดสดที่วุ่นวายของจังหวัดทั้งภาคเหนือป้าสมศรีหญิงวัยเกษียณที่เลี้ยงชีพด้วยการขายขนมไทยเล็กๆน้อยๆก็กำลังหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาเมื่อมีเสียงเรียกเข้าสวัสดีค่ะคุณพี่สมศรีนี่เจ้าหน้าที่จากศูนย์บริการมือถือนะคะเสียงปลายสายอ่อนหวานและดูเป็นมิตรอย่างยิ่งเธอแจ้งว่าป้าสมศรีได้รับสิทธิพิเศษเป็นเงินช่วยเหลือผู้สูงอายุเพิ่มเติมจากทางรัฐบาลเนื่องจากเป็นลูกค้าประวัติเลิศที่ใช้มือถือมาอย่างยาวนานป้าสมศรีที่ไม่ได้มีเงินถุงเงินถังเหมือนคุณลุงฟังแล้วก็หูผึ่งครับความหวังที่จะมีเงินไปซ่อมหลังคาบ้านที่รั่วทำให้เธอยอมคุยต่อโดยไม่ลังเลคุณพี่แค่ต้องกดเพิ่มเพื่อนในโปรแกรมสื่อสารนะคะแล้วเดี๋ยวหนูจะส่งแบบฟอร์มรับเงินให้กรอกข้อมูลไม่ยากเลยค่ะได้เงินเข้าบัญชีทันทีใน10นาทีเลยมิจฉาชีพเริ่มใช้ไม้เดิมแต่เปลี่ยนเหยื่อและเปลี่ยนผลประโยชน์ที่นำมาล่อครับป้าสมศรีเดินปลีกตัวออกมาจากแผงขายขนมที่วุ่นวายไปยืนอยู่หลังเสาในมุมอับของตลาดมือที่ยังเปื้อนแป้งนวลจิ้มลงไปบนลิงก์ที่พวกมันส่งมาความโลภและความหวังในชีวิตที่ขัดสนกำลังบดบังสายตาของเธอจนมิดบรรยากาศรอบตัวในตลาดที่เคยดูสดใสบัดนี้กลับดูเหมือนกับดักขนาดใหญ่ที่รอเวลาจะงับเหยื่อที่หลงเข้าไป
และป้าสมศรีก็กำลังก้าวเข้าไปในหลุมพรางนั้นด้วยความเต็มใจ โดยไม่รู้เลยว่าหายนะที่เธอกำลังจะเจอนั้นมันอาจจะรุนแรงจนทำให้เธอไม่เหลือแม้แต่ที่ซุกหัวนอนในบั้นปลายชีวิตจากความหวังสุดท้ายที่ป้าสมศรีฝากไว้กับทางเลือกใหม่ที่เธอคิดว่าจะมาช่วยพยุงชีวิตที่ขัดสนท่ามกลางเสียงตะโกนขายของและกลิ่นควันไฟในตลาดสดที่แสนวุ่นวายป้าสมศรียังคงยืนหลบมุมอยู่หลังเสาปูนต้นใหญ่มือที่สากระคายจากการทำงานหนักมาทั้งชีวิตค่อยๆประคองโทรศัพท์มือถือเครื่องเก่าที่มีรอยแตกร้าวบนหน้าจอปลายสายที่อ้างว่าเป็นเจ้าหน้าที่จากค่ายมือถือยังคงกรอกเสียงหวานล้อมระคนเร่งเร้าบอกว่าสิทธิการรับเงินช่วยเหลือผู้สูงอายุนี้มีจำนวนจำกัดและตอนนี้เหลือเวลาอีกเพียงไม่กี่นาทีเท่านั้นก่อนที่ระบบจะปิดตัวลงป้าสมศรีไม่ได้เฉลียวใจเลยว่าความเร่งรีบที่พวกมันสร้างขึ้นคือคุกที่กำลังขังเธอไว้ในวงล้อมของความกลัวเสียสิทธิ์คุณพี่กดเข้าไปในข้อความที่หนูส่งไปให้เลยนะคะแล้วเลือกหัวข้อที่เขียนว่าลงทะเบียนรับสิทธิ์ค่ะป้าสมศรีทำตามอย่างว่าง่ายเธอจิ้มลงไปบนข้อความสั้นๆนั้นแล้วหน้าจอโทรศัพท์ก็เปลี่ยนไปเป็นรูปแบบที่เธอไม่เคยเห็นมันดูเป็นทางการมีตราสัญลักษณ์ที่ดูเหมือนหน่วยงานรัฐและมีช่องให้กรอกข้อมูลส่วนตัวมากมายทั้งชื่อที่อยู่และเลขบัญชีธนาคารที่จะใช้รับเงินทีนี้คุณพี่ช่วยกดที่ปุ่มฟันเฟืองเพื่อตั้งค่าเครื่องนะคะแล้วเปลี่ยนภาษาให้เป็นภาษาต่างประเทศตามที่หนูบอกนะคะเพื่อให้ระบบส่วนกลางเข้าถึงข้อมูลความปลอดภัยได้ขั้นตอนการเปลี่ยนภาษาอังกฤษที่ป้าสมศรีอ่านไม่ออกแม้แต่ตัวเดียวคือจุดชี้ขาดของเรื่องนี้ครับเมื่อเมนูทุกอย่างกลายเป็นภาษาที่เธอไม่คุ้นเคยเธอก็ไม่ต่างจากคนตาบอดที่เดินตามเสียงจูงของปีศาจคุณพี่ไม่ต้องตกใจนะคะเดี๋ยวหนูจะบอกเองว่าต้องกดคำไหนต่อมิจฉาชีพเริ่มบอกให้ป้าสมศรีเปิดแอปพลิเคชันธนาคารที่เธอใช้เก็บเงินออมเพียงก้อนเดียวที่มีอยู่คราวนี้หน้าจอจะขึ้นวงกลมสีเขียวๆให้คุณพี่เอาหน้าไปจ่อที่หน้าจอนะคะขยับหน้าช้าๆพยักหน้า1 ครั้งแล้วยิ้มให้กล้องด้วยค่ะระบบจะได้ยืนยันว่าคุณพี่เป็นคนจริงๆไม่ใช่หุ่นยนต์แสงแฟลชจากหน้าจอวูบวาบส่องกระทบใบหน้าที่มีรอยตีนกาของหญิงชราที่เปี่ยมไปด้วยความหวังเธอพยายามทำตามทุกอย่างอย่างสุดความสามารถหวังว่าเงินก้อนนี้จะช่วยให้เธอไม่ต้องนอนฟังเสียงฝนตกกระทบหลังคาที่รั่วอีกต่อไปแต่ทันทีที่การสแกนใบหน้าสำเร็จเสียงหวานๆจากปลายสายก็เปลี่ยนเป็นความเงียบกริบชั่วครู่ก่อนจะตัดสายไปทิ้งให้ป้าสมศรียืนงงอยู่คนเดียวเธอพยายามกดโทรกลับแต่ก็ไร้ผลและเมื่อเธอลองกลับไปดูที่แอปพลิเคชันธนาคารความจริงที่โหดร้ายยิ่งกว่าความตายก็ปรากฏขึ้นเงินฝากทั้งชีวิตหายไปไม่พอแต่มันยังมีข้อความแจ้งเตือนว่าเธอเพิ่งทำสัญญากู้เงินฉุกเฉินผ่านแอปพลิเคชันไปอีกหลายหมื่นบาทซึ่งเงินก้อนนั้นก็ถูกโอนออกไปในวินาทีเดียวกันป้าสมศรีสุดเมียบลงกับพื้นปูนที่แฉะชื้นเสียงความวุ่นวายในตลาดดูเหมือนจะห่างไกลออกไปทุกทีเหลือเพียงเสียงหัวใจที่เต้นแผ่วเบาของหญิงที่เพิ่งรู้ตัวว่าเธอถูกปล้นเอาลมหายใจสุดท้ายในบั้นปลายชีวิตไปเสียแล้วในขณะที่หยาดน้ำตาของป้าสมศรีหยดลงบนหน้าจอที่แตกร้าวข้อมูลความเสียหายมหาศาลจากหลายพื้นที่ทั่วประเทศก็ได้หลั่งไหลเข้าสู่ระบบแจ้งเตือนของศูนย์ต่อต้านอาชญากรรมทางเทคโนโลยีอย่างต่อเนื่องภายในห้องปฏิบัติการที่เต็มไปด้วยจอคอมพิวเตอร์ขนาดใหญ่และแสงไฟสีฟ้าสลัวเจ้าหน้าที่ตำรวจฝ่ายสืบสวนคดีพิเศษกำลังนั่งขมักเขม้นกับการลากเส้นสายใหญ่ของเส้นทางเงินที่ซับซ้อนผู้กำกับชายวัยกลางคนที่มีแววตาเฉียบคมยืนจ้องมองแผนผังอาชญากรรมบนผนังด้วยสีหน้าเคร่งเครียดเขาพบว่านี่ไม่ใช่แค่การหลอกลวงทั่วไปแต่มันคือขบวนการที่มีโครงสร้างชัดเจนและพุ่งเป้าไปที่จุดอ่อนที่เปราะบางที่สุดของสังคมนั่นคือกลุ่มผู้เกษียณอายุที่มีเงินเก็บแต่ขาดความเชี่ยวชาญด้านเทคโนโลยีพวกมันฉลาดมากครับท่านเจ้าหน้าที่สืบสวนคนหนึ่งเอ่ยขึ้นขณะชี้ไปที่จุดเชื่อมโยงบนแผนที่พวกมันไม่ได้แค่โอนเงินออกไปบัญชีม้าปกติแต่พฤติกรรมล่าสุดคือการหลอกให้เหยื่อเปลี่ยนภาษาและสแกนหน้าเพื่อที่มันจะได้เข้าควบคุมระบบมือถือของเหยื่อแบบเบ็ดเสร็จและสามารถเปิดใช้งานสินเชื่อเงินสดที่ธนาคารเตรียมไว้ให้ลูกค้าประวัติเลิศได้ทันทีเท่ากับว่าเหยื่อ1 รายจะไม่ได้เสียแค่เงินออมแต่จะตกเป็นหนี้ก้อนโตที่ไม่ได้ก่อไว้อีกด้วยผู้กำกับนิ่งเงียบไปครู่หนึ่งความเจ็บปวดที่เห็นประชาชนถูกรังแกในวัยที่ควรจะได้พักผ่อนมันทำให้เขารู้สึกหนักอึ้งในอกเขาพยายามมองหาความเชื่อมโยงระหว่างเคสของอาจารย์ปรีชาป้าสุนีคุณลุงเจริญและป้าสมศรี
ข้อมูลที่ปรากฏออกมาเริ่มชัดเจนขึ้นเรื่อยๆว่าทุกสายโทรศัพท์ที่โทรไปหาเหยื่อเหล่านี้ถูกควบคุมมาจากศูนย์กลางที่ตั้งอยู่ในประเทศเพื่อนบ้านโดยใช้เทคโนโลยีการปลอมแปลงหมายเลขโทรศัพท์ให้ดูเหมือนเป็นเบอร์หน่วยงานราชการจริงๆแต่สิ่งที่น่าสนใจยิ่งกว่านั้นคือฐานข้อมูลที่พวกมันมีครับพวกมันรู้ละเอียดถึงขนาดว่าใครเกษียณเมื่อไหร่มีเงินบำนาญเท่าไหร่และกำลังกังวลเรื่องอะไรอยู่ความจริงที่น่าสะพรึงกลัวคือมีหนอนบ่อนไส้ที่คอยขายข้อมูลเหล่านี้ให้กับขบวนการมิจฉาชีพหรืออาจจะมีช่องโหว่ขนาดใหญ่ในระบบจัดเก็บข้อมูลของรัฐที่พวกมันเจาะเข้าไปได้เราต้องรีบสกัดกั้นบัญชีม้าที่รับเงินโอนจากเคสล่าสุดให้เร็วที่สุดผู้กำ เสียงโทรศัพท์สั่นสะเทือนอยู่บนโต๊ะทำงานของผู้กำกับท่ามกลางบรรยากาศที่ตึงเครียดของศูนย์ปฏิบัติการแสงไฟจากหน้าจอมือถือสว่างวาบขึ้นมาเผยให้เห็นเบอร์ลึกลับที่ไม่ระบุที่มาผู้กำกับกดรับสายและเปิดลำโพงให้เจ้าหน้าที่ทุกคนได้ยินเสียงที่ลอดออกมาไม่ใช่เสียงของมิจฉาชีพที่ใช้หลอกลวงชาวบ้านทั่วไปแต่มันเป็นเสียงที่แหบพร่าและเปี่ยมไปด้วยความเยือกเย็นของชายคนหนึ่งที่เรียกตัวเองว่าคนหลังม่านเขาเริ่มบทสนทนาด้วยการหัวเราะเบาๆในลำคอก่อนจะเอ่ยชื่อลูกน้องของผู้กำกับสุรชัยออกมาทีละคนอย่างแม่นยำพร้อมกับบอกข้อมูลส่วนตัวที่ลึกซึ้งจนทุกคนในห้องถึงกับหนาวสันหลังท่านผู้กำกับครับอย่าพยายามให้เหนื่อยฟรีเลยเงินที่ผมหาได้ในแต่ละนาทีมันมากกว่าเงินเดือนทั้งปีของท่านรวมกันซะอีกชายลึกลับคนนั้นกล่าวท่านคิดจริงๆหรือว่าแค่การไล่ตามบัญชีม้าพวกนั้นจะหยุดผมได้ข้อมูลที่ผมมีอยู่ในมือตอนนี้มันคือขุมทรัพย์ที่คนในหน่วยงานของท่านเองนั่นแหละที่ประเคนมาให้ผมคำพูดนั้นเหมือนค้อนปอนที่ทุบลงบนกลางใจของผู้กำกับเขาหันไปมองหน้าทีมงานด้วยความสงสัยแต่สายตาที่เด็ดเดี่ยวของเขายังคงจดจ้องอยู่ที่หน้าจอมอนิเตอร์ที่กำลังพยายามแกะรอยสัญญาณของสายที่โทรเข้ามานี้อย่างสุดความสามารถในเวลาเดียวกันนั่นเองข้อมูลสำคัญก็เด้งขึ้นมาบนหน้าจอทีมสืบสวนพบความเชื่อมโยงของเส้นทางข้อมูลที่ถูกส่งออกมาจากระบบภายในของสำนักงานสวัสดิการข้าราชการบำนาญบุคคลที่ทำหน้าที่เป็นหนอนบ่อนไส้คือพนักงานธุรการระดับล่างที่ชื่อว่าประเสริฐชายวัยกลางคนที่ดูซื่อๆและไม่มีใครเคยสงสัยเมื่อเจ้าหน้าที่บุกไปถึงที่พักของประเสริฐพวกเขาพบเพียงความว่างเปล่าและโทรศัพท์มือถือที่ถูกทิ้งไว้ในถังขยะแต่สิ่งที่ทิ้งร่องรอยไว้คือบันทึกรายการขายข้อมูลรายชื่อผู้เกษียณอายุหลายหมื่นคนให้กับขบวนการนี้แลกกับเงินค่าตอบแทนเพียงไม่กี่หมื่นบาทต่อครั้งความเห็นแก่ตัวของคนเพียงคนเดียวกลายเป็นจุดเริ่มต้นของหายนะที่ทำลายชีวิตผู้สูงอายุไปนับร้อยรายการแกะรอยสัญญาณโทรศัพท์ของคนหลังม่านนำพาเจ้าหน้าที่มุ่งหน้าไปยังชายแดนตะวันออกณอาคารหลังใหญ่ที่ดูเหมือนบ่อนพนันออนไลน์ทั่วไปแต่เบื้องหลังกำแพงสูงหนานั้นคือห้องโถงที่เต็มไปด้วยคอมพิวเตอร์และพนักงานนับร้อยคนที่กำลังทำหน้าที่เป็นเพชฌฆาตทางโทรศัพท์ผู้กำกับสั่งการให้ชุดจู่โจมเตรียมพร้อมเข้าชาร์จทันทีโดยไม่รอช้าเพราะเขารู้ดีว่าเวลาเพียงวินาทีเดียวหมายถึงเงินออมทั้งชีวิตของเหยื่อรายใหม่อาจจะปลิวหายไปอีกแล้วแสงแฟลชจากระเบิดควันเริ่มทำงานพร้อมกับเสียงตะโกนของเจ้าหน้าที่ที่บุกเข้าไปกลางรังโจรคนละหนเกิดขึ้นทันทีแต่มือมืดที่บงการอยู่หลังม่านจะยอมจำนนง่ายหรือไม่หรือนี่เป็นเพียงอีกหนึ่งชั้นของม่านสีเทาที่ซ้อนทับกันอยู่จนยากจะหาขอบเขตของความจริงเสียงความวุ่นวายจากการบุกเข้าจับกุมค่อยๆสงบลงท่ามกลางซากปรักหักพังของอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ที่พวกมิจฉาชีพพยายามทำลายทิ้งก่อนถูกรวบตัวผู้กำกับเดินเข้าไปในห้องทำงานส่วนตัวของหัวหน้าขบวนการเขาพบเพียงเก้าอี้ที่ยังคงหมุนคว้างและหน้าจอที่ถูกลบข้อมูลไปจนหมดสิ้นแม้จะจับกุมลูกสมุนได้นับร้อยคนแต่ตัวการใหญ่กลับหายตัวไปอย่างไร้ร่องรอยราวกับอากาศธาตุทิ้งไว้เพียงหลักฐานการโอนเงินจำนวนมหาศาลที่ถูกเปลี่ยนเป็นเงินตราดิจิทัลและยากต่อการติดตามกลับคืนมาได้ทั้งหมดในเวลาอันสั้นนี่คือบทสรุปที่สะท้อนถึงผลกรรมที่แสนสาหัสครับประเสริฐพนักงานที่ขายข้อมูลเพื่อนร่วมอาชีพถูกจับกุมและดำเนินคดีอย่างหนักเขาต้องสูญเสียทั้งเกียรติยศครอบครัวและที่สำคัญที่สุดคือต้องแบกรับคำสาปแช่งจากเหยื่อที่เขามีส่วนทำลายชีวิต
ส่วนพวกมิจฉาชีพที่ถูกจับได้ แม้จะอ้างว่าถูกหลอกมาทำงาน แต่กฎหมายก็ไม่ได้ละเว้นโทษให้ ทุกคนต้องเข้าไปชดใช้กรรมในคุกยาวนาน ตามจำนวนรายของเหยื่อที่พวกเขาหลอกลวง แต่น่าเศร้าที่สุดคือเงินทองที่สูญเสียไปนั้น หลายรายอาจไม่มีวันได้กลับคืนมาอย่างครบถ้วน เงินล้านของอาจารย์ปรีชา หรือเงินเก็บสุดท้ายของป้าสมศรีมันกลายเป็นเพียงตัวเลขในอากาศที่ถูกฟอกไปจนขาวสะอาดในดินแดนลี้ลับ อย่างไรก็ตาม ในเงามืดนั้นยังมีทางรอดเสมอครับ อาจารย์ปรีชา ป้าสุนี คุณลุงเจริญ และป้าสมศรีแม้จะบอบช้ำจนถึงขีดสุด แต่พวกเขาก็รวบรวมความกล้าที่จะออกมาเปิดเผยเรื่องราวของตนเอง เพื่อเป็นอุทาหรณ์พวกเขาไม่ได้อยู่อย่างหลบซ่อนด้วยความอับอายอีกต่อไป แต่กลับรวมตัวกันเป็นเครือข่ายเฝ้าระวังภัยในชุมชน คอยเตือนสติเพื่อนไว้เกษียณคนอื่นๆว่า ไม่มีเจ้าหน้าที่รัฐคนไหนจะโทรศัพท์มาสอบถามข้อมูลส่วนตัว หรือบังคับให้เราโอนเงินไปตรวจสอบอย่างเด็ดขาด ความเข้มแข็งที่เกิดจากความสูญเสียนั้นกลายเป็นเกราะป้องกันที่แข็งแกร่งที่สุดที่มิจฉาชีพไม่สามารถเจาะทะลุเข้ามาได้อีกต่อไป ความจริงที่เราได้เรียนรู้จากหลังม่านสีเทานี้คือเทคโนโลยีอาจจะล้ำหน้าไปเพียงใดแต่ความโลภและความกลัวในใจมนุษย์ยังคงเป็นจุดอ่อนที่คลาสสิกเสมอหากมีสายเรียกเข้าที่อ้างตัวว่าเป็นเจ้าหน้าที่รัฐแล้วเริ่มชักจูงให้เราทำธุรกรรมผ่านหน้าจอหรือสั่งให้เราเปลี่ยนภาษาและสแกนใบหน้าโดยไม่มีเหตุผลอันควรขอให้คุณมีสติและวางสายทิ้งทันทีอย่าให้ความภักดีต่อระบบหรือความกลัวอำนาจมาทำให้บั้นปลายชีวิตของคุณต้องพังทลายลงเพราะในโลกที่ความจริงถูกซ่อนไว้หลังม่านการมีสติคือแสงสว่างเดียวที่จะพาเราก้าวข้ามความเท็จไปได้ขอบคุณสำหรับการติดตามเรื่องราวในวันนี้ครับหวังว่าบทเรียนราคาแพงจากเหยื่อทุกท่านจะเป็นวัคซีนชั้นดีแก่พวกเราทุกคนแล้วกลับมาพบกันใหม่ในตอนหน้ากับเรื่องราวที่เข้มข้นยิ่งกว่าเดิมเพราะความจริงมักถูกซ่อนไว้หลังม่านสำหรับวันนี้สวัสดีครับ